สัญญาปีศาจหัวเราะต้องตายกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีขอทานคนหนึ่งชื่อชัยเขามีฐานะยากจนไม่เคยมีสิ่งต่างๆอย่างที่คนอื่นเขามีและยังต้องอดมื้อกินมื้ออยู่เป็นประจำวันหนึ่งขณะที่ชัยกำลังนั่งขอทานอยู่ข้างถนนทันใดนั้นก็มีปีศาจตนหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืดปีศาจพูดกับชัยว่าชัยข้าเห็นเจ้ายากจนข้นแค้นมาตลอดข้าจะเสนอสัญญากับเจ้าถ้าเจ้ายอมแลกกับอะไรบางอย่างข้าจะให้เจ้ามีเงินทองมากมายชัยจึงถามปีศาจไปว่าแล้วข้าจะต้องแลกกับอะไรอย่างนั้นหรือเสียงหัวเราะเจ้าจะมีเงินทองมากมายแต่หากเมื่อไหร่เจ้าหัวเราะเจ้าจะต้องตายชัยตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของปีศาจแต่เขาก็คิดว่าเสียงหัวเราะไม่ใช่สิ่งสำคัญเพราะปกติเขาก็ไม่ค่อยได้หัวเราะอยู่แล้วเขาจึงยอมรับเงื่อนไขของปีศาจนับจากนั้นเป็นต้นมาชัยก็กลายเป็นคนร่ำรวยเขามีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูมีเสื้อผ้าราคาแพงเขาสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่อยากได้แต่เขารู้ตัวว่าจะไม่สามารถหัวเราะได้เขาจึงไม่เคยดูหนังดูละครหรือไปงานรื่นเริงเลยเขาพยายามเก็บตัวและไม่ให้ชีวิตมีความสุขมากนักจนหลายปีผ่านไปเขาก็รู้สึกเครียดจนเป็นโรคซึมเศร้าเขารู้สึกว่าแม้เขาจะมีเงินทองมากมายแต่ชีวิตกลับไม่มีความสุขเพราะเขาไม่สามารถหัวเราะซึ่งการหัวเราะเป็นประตูสู่ความสุขชัยจึงตัดสินใจไปหาปีศาจเขาขอปีศาจยกเลิกสัญญาปีศาจหัวเราะแล้วพูดว่าฮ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 ่าสัญญาของเราไม่มีวันยกเลิกได้เจ้าได้เงินทองมากมายแล้วแต่เจ้าต้องแลกกับไม่สามารถหัวเราะได้ฮ่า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 ชัยรู้สึกเสียใจมากเขาไม่รู้จะทำอย่างไรตลอดเวลาหลายปีมานี่เขาไม่เคยกล้าจะมีความสุขเพราะกลัวจะต้องตายแต่การมีชีวิตที่ขาดการได้หัวเราะก็เหมือนชีวิตที่ไม่มีความหมายเขาจึงตัดสินใจนำเงินทองและทรัพย์สินของเขาทั้งหมดบริจาคเพื่อการกุศลและช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้คนต่างพากันชื่นชมและยกย่องในความเสียสละของชัยและมีการจัดพิธีขอบคุณเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาทุกคนที่มาร่วมงานต่างปรบมือและส่งเสียงชื่นชมชัยชัยรู้สึกดีมากเขาไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาหลายปีมากแล้วเขาจึงยิ้มและหัวเราะออกมาอย่างกึกก้องเขาหัวเราะอย่างยาวนานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและแล้วเขาก็ขาดใจตายเขาตายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมีความสุขผิดจากชีวิตของเขาที่เป็นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาเลือกที่จะยอมรับความสุขแม้ว่าจะต้องเสียสละชีวิตของตัวเองก็ตามนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเงินทองไม่ใช่สิ่งที่สำคัญหากต้องปราศจากความสุข